2สิ่งนี้ในเซเว่นทุกคนว่าเด็ดจริงปะเทบุกม้วนลงไปเลย อันนี้ก่อนทุกคนทำก็ต้องเอาไปน้ำล้างสะอาดกันทุกคนบุกลงไปเลยว้าวโอ้ยทุกคนน่ากินมากเท็กเจอร์ตัวบุกมันจะมีความกรึบแล้วแบบว่าเคี้ยวไปแบบเด้งฟูฟันมากๆทุกคนมองว่ามันเข้ากันเพราะอะไรวะเพราะตัวบุกมันดูดน้ำส้มตำขึ้นมาแล้วมันทำให้แซ่บขึ้นเยอะเลยอะไม่น่าเชื่อว่าบุกกินกับส้มตำมันคือจะอร่อยแบบที่โอ้โหคำนี้กี่แคลเนี่ยทุกคนอำลืมบอกไปที่อำได้บุกแบบน่ารักอันนี้เป็นของโมคีนะทุกคนอำได้มาจากบ้านเจ็ด